รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสำหรับในตอนนี้ค่ะเราจะมาลงมือทำกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเพชรนะคะจะพาทุกคนไปออกทัวร์ดูสวนสับปะรดของที่นี่กันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง这个呢叫斑马凤梨，好，这个长得像斑马一样哈。น้องแมวนะคะเป็นผู้พิทักษ์สับปะรดค่ะสวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านตอนนี้ทุกคนอยู่กับเพชรธนัทพรอนันทนาเกษมกับรายการจีนแจ่มจ้านนะคะเมื่อตอนที่แล้วค่ะทุกคนได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าเฟิ่งหลีซูหรือว่าพายสับปะรดเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของไต้หวันใครมาที่ไต้หวันก็มักจะซื้อเป็นของฝากกลับบ้านกันไปเราได้รู้จักวัตถุดิบในการทำเฟิ่งหลีซูเจ้าตัวนี้ไปแล้วเนาะสำหรับในตอนนี้ค่ะเราจะมาลงมือทำกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเพชรนะคะจะพาทุกคนไปออกทัวร์ดูสวนสับปะรดของที่นี่กันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามกันเลยค่ะเรามาเข้าสู่วิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะเนื่องจากว่าเขามีอุปกรณ์และวัตถุดิบเตรียมให้เรียบร้อยแล้วดังนั้นขั้นตอนการทำของเราก็เลยจะง่ายมากๆเลยค่ะก็แค่เริ่มจากเอาซูผีหรือว่าแป้งพายที่เขาเตรียมไว้ให้แบ่งออกมาเป็นก้อนเล็กๆ6ก้อนซึ่งในแต่ละก้อนนะคะจะต้องหนัก31克หรือ31กรัมหลังจากที่เราได้ก้อนแป้งพายออกมาแล้วนะคะเราก็จะมากดให้แป้งเป็นรูปแบบแบนๆค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้นำไส้สับปะรดใส่เข้าไปแล้วก็ห่อแป้งกันค่ะภาษาจีนเรียกว่าย่าเปี่ยนย่าเปี่ยนก็คือกดให้แบนค่ะมันดูเหมือนจะง่ายนะคะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะเพราะว่าถ้าเรากดแป้งพายให้แบนเกินไปเนี่ยพอเอามาห่อกับไส้สับปะรดแล้วมันก็จะแตกค่ะเพราะแป้งมันบางเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องกะแป้งให้ดีเลยค่ะไม่ให้แป้งบางเกินแล้วก็ไม่ให้หนาเกินค่ะใหญ่ไม่พออ่ะเอาไหมมันจะทำให้สวยเลยโอเคกดมันเข้าไป มันทำสวยมากในขณะที่ฉันเป็นแบบเนี้ยอ้วนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาด้านที่สวยๆอยู่ข้างบนด้านที่ไม่สวยอยู่ข้างล่างใส่ลงไปในพิมพ์อันนี้เสร็จแล้วค่ะอันนี้เขียนว่าเพชรแซดเพราะว่า6ตัวพอดีเลยหลังจากนั้นเราก็จะเอาพายสับปะรดที่ทำเสร็จแล้วไปอบเป็นเวลา40นาทีค่ะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยมาต่อกันเลยค่ะเราไปเยี่ยมชมสวนสับปะรดของเขากันหน่อยดีกว่าตอนนี้เขาก็ให้เราลองดมกลิ่นของดอกสับปะรดสายพันธุ์หนึ่งค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ在种凤梨的时候，我们转型成有机，完全不能够用药去扑灭老鼠，因为凤梨在成熟的时候是老鼠最喜欢吃的美味食物哈。所以呢，我们就去收养了很多的流浪猫，放到我们的田里面去帮我们抓老鼠。那为什么他们现在不用去了？因为我们这边的周围的生态环境很好，白天会有老鹰，会有那个大冠鸠，有黑鸢，那晚上会有猫头鹰，或者是甚至一些蛇类来帮我们捕捉老鼠。所以呢，他们现在就是退休在这边哈。那我们每天都会放他们出来，早晚的时候会放他们出来放风一次哈，这是我们的凤梨使者。เรามาดูคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจกันค่ะ我们完全不能用药去扑灭老鼠เราไม่สามารถใช้ยาเพื่อกำจัดหนูได้เลย完全完全โดยสิ้นเชิง不能不能ไม่สามารถ
用用ใช้药药ยา扑灭扑灭กำจัด老鼠老鼠หนู凤梨在成熟的时候是老鼠最喜欢吃的美味食品สับปะรดในช่วงที่สุกจะเป็นอาหารอร่อยที่หนูชอบที่สุด成熟成熟สุก老鼠老鼠หนู最喜欢最喜欢ชอบที่สุด美味美味อร่อย我们去收养了很多的流浪猫放到我们的田里面去帮我们抓老鼠เรารับเลี้ยงแมวจรจำนวนมากและปล่อยให้พวกมันอยู่ในไร่ของเราเพื่อช่วยจับหนู收养收养รับเลี้ยงหลิวล่างเมาหลิวล่างเมาแมวจรจัดฟ่างฟ่างปล่อยเถียนหลี่เมี่ยนเถียนหลี่เมี่ยนในทุ่งนาปังปังช่วย抓老鼠抓老鼠จับหนู我们这边的周围的生态环境很好สภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยาที่นี่ดีมาก这边的周围这边的周围บริเวณรอบๆที่นี่生态环境生态环境สิ่งแวดล้อมทางนิเวศ他们现在就是退休在这边ตอนนี้พวกเขาเกษียณอยู่ที่นี่退休退休เกษียณน้องแมวนะคะเป็นผู้พิทักษ์สับปะรดค่ะเพราะอะไรคะทุกคนเพราะว่าสับปะรดเนี่ยเป็นของโปรดของพวกหนูเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เขาก็เลยเลี้ยงน้องแมวไว้เพื่อกำจัดพวกหนูที่จะมาทำลายสับปะรดเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากน้องแมวแล้วนะคะเพราะว่าด้วยความที่สภาพแวดล้อมของที่เนี่ยดีมากนะคะก็เลยจะมีพวกนกนะคะพวกนกฮูกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะมาช่วยจัดการน้องหนูแทนน้องแมวนะคะก็เลยกลายเป็นว่าน้องแมวก็เลยอยู่ในนี้แทน这个呢叫斑马凤梨，好，这个长得像斑马一样哈。那像这个垂下来，这个也是凤梨科的植物，好。那凤梨呢，像这种会积水的最麻烦了，因为它积水的时候，我们必须要去防治它，不然会有很多的蚊子。ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะเรียกว่าสับปะรดม้าลายค่ะภาษาจีนเรียกว่าปันหม่าเฟิ่งหลีปันหม่าเฟิ่งหลีปันหม่าแปลว่าม้าลายและเฟิ่งหลีใช่ค่ะแปลว่าสับปะรดส่วนต้นที่ห้อยลงมาแบบนี้นะคะดูเหมือนจะไม่ใช่สับปะรดเลยใช่ไหมคะแต่พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งในพืชตระกูลสับปะรดเช่นกันค่ะเรามาดูคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะประโยคนี้เลยค่ะ这个垂下来也是凤梨科的植物ต้นที่ห้อยลงมาแบบนี้ก็เป็นพืชในตระกูลสับปะรดเช่นกันคำว่า这个คำนี้นะคะเรามีโอกาสได้ใช้บ่อยๆเลยตัวนี้แปลว่าอันนี้ค่ะในที่นี้ก็จะแปลว่าต้นนี้หรือแบบนี้นั่นเองค่ะคำถัดไปค่ะ垂下来垂下来แปลว่าห้อยลงมาค่ะ垂下来ถัดไปคือ也是也是แปลว่าก็เช่นกัน凤梨科凤梨科แปลว่าตระกูลสับปะรดค่ะและคำว่า植物植物แปลว่าพืชค่ะมาดูประโยคถัดไปต่อเลยค่ะ它积水的时候我们必须要去防治它不然会有很多的蚊子เวลาที่มันมีน้ำขังเราต้องหาทางป้องกันไม่อย่างนั้นจะมียุงเยอะมาก它积水的时候คำว่าทาค่ะแปลว่ามันจีเสวยจ
จี水แปลว่าน้ำขังนะคะและ的时候นะคะ的时候แปลว่าเวลาที่หรือตอนที่ค่ะ我们必须要去防治它我们ทุกคนรู้อยู่แล้วแปลว่าพวกเรา必须必须แปลว่าจำเป็นต้อง防治防治แปลว่าป้องกันค่ะประโยคถัดไปนะคะ不然会有很多的蚊子不然คำนี้นะคะแปลว่าไม่อย่างนั้นหรือมิฉะนั้นค่ะ很多很多แปลว่าเยอะมากและคำว่า蚊子蚊子แปลว่ายุงค่ะต้นไม้อันนี้นะคะเขาบอกว่ามันช่วยกันยุงอะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็มันจะมีกลิ่นด้วยเพื่อนบอกว่ากินเหมือนน้ำมะนาวแต่เพชรไม่ได้กินอะไรเลย ทุกคนดูแบบวิวข้างหลังสิ 这边找， ต้นไม้เยอะมากสวยมากเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกัน 这边有高地落差，请小 好 心。的鱼类的生物，所以你有时候可能会跟这些生物不期而遇哈。这个是黄裳凤蝶，这是猫头鹰，这个是台北市蛙。 ส่วนสัตว์4ตัวที่เห็นอยู่นี้นะคะก็ช่วยรักษาระบบนิเวศที่นี่ค่ะมีทั้งหูเตี๋ยหูเตี๋ยผีเสื้อเมาโถอิงเมาโถอิงนกฮูกชิงวาชิงวากบแล้วก็ผังเสี่ยผังเสี่ยปู ถัดไปเราจะไปถ่ายรูปไปตากข่า 这条公路呢，叫一八五线。 เรียกว่าอะไรดีกับสับปะรดนะคะที่ใครที่มาที่นี่เนี่ยก็จะต้องถ่ายรูปกันนะคะภาษาจีนเนี่ยใช้คำว่าตากข่าคือมาเช็คอินน้องคือสิ่งนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็เดินมาถึงสวนสับปะรดของเขาแล้วค่ะกว้างมากๆเลยดูสิคะมีแต่สับปะรดทั้งนั้นเลยค่ะตรงนี้เป็นสับปะรดทั้งหมดเลยค่ะทุกคนคุณพี่บอกว่าเราสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปได้นะ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวใบเขาเนี่ยมันจะแหลมเนาะมันอาจจะแบบทิ่มเราได้ 那你还 OK，你还 OK。 แล้วทุกคนดูต้นนี้สิคะถ้าไม่บอกก็คงไม่นึกว่าเป็นต้นสับปะรดเลยนะคะ แต่เขาก็บอกว่าเป็นสับปะรดสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นสับปะรดที่จะไม่ออกลูกนะคะ จะมีแต่ใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลย เมื่อกี้ไปถามเขามาแล้วนะคะว่าเจ้าต้นสับปะรดเนี่ยเราจะเก็บน้องขึ้นมากินได้เมื่อไหร่เขาบอกว่าจะอยู่ช่วงประมาณเดือน3ถึงเดือน5ค่ะก็คือเดือนมีนาถึงพฤษภาคม ซึ่งตอนที่เพชรมาถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเดือนสิงหาคมค่ะกำลังปลูกอยู่เลย ทุกคนได้ยินเสียงนี้ไหม 那这个黄色的那个不是睡莲。 อันนี้ไม่ใช่เสียงน้องหมานะคะ แต่เป็นเสียงชิงว่าหรือว่าเสียงกบนั่นเองค่ะ จบกันไปอีกตอนค่ะที่เราได้มารู้จักสับปะรดกันแบบจัดเต็มแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างคะมีใครได้คำศัพท์ภาษาจีนตัวไหนไปบ้างคะถ้าเกิดใครมีโอกาสมาที่ไต้หวันอย่าลืมหาซื้อเฟิ่งหลีสู้หรือว่าพายสับปะรดกลับไปลองทานกันด้วยนะคะเพชรบอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆค่ะเขินข่าวชื่อส่วนในตอนถัดไปค่ะเพชรจะพาทุกคนไปทำอะไรอีกรอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในตอนถัดไปด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เพชรไปแล้วค่ะเจ๊เจียน